จะมารีวิวเรือนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เล่นไป4 คลิป 5 คลิปแล้วไม่ได้ลงนะครับวันนี้มีเสียงพูดเยอะมากเลยฮะทางเราเล่นหาครับโอ้ชินกซื้อถ้าใครชอบการรีวิวเรือก็การเล่นเรือครับก็กด subscribe ให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบุญEverybody ดูมันโดนคุณแข่งกับพี่ป้าอีน้องเป็นไงแสงได้หมดถ้าสดชื่นตัดหน้าแมงซะเลยอ้าวนี่สำหรับคนที่เล่น GTA นะครับอันนี้ครับเก็บสะสมให้ได้มากๆพี่เพิ่งจะเล่นมาเช้านี้ครับเพิ่งจะเก็บสะสมได้กี่อันวะเนี่ยอ้าว4 อันจาก60 อันครับโคตรเยอะเลยแข่งกับพี่ว่านี่ครับไปทางไหนทางนู้นทางนี้ทางนู้นไปไม่ได้ไปเลยดูในห้องเอ็นวาเดนู่นนะเราจะจอดกันนี่ครับเราจะมาสีกแซกกันนะครับโอ้ยมาครับเอาซิงเกเซมากาเลบัสเซโนอัลฟาเดเฮิร์นไว้หาหุตชนนี่แกครับปั๊บความเร็วครับความเร็วแรงนี่สุดยอดไม่เบสเลยครับแถมถูกด้วยครับ200,000 กว่าบาทปีก็จะมาเที่ยวกันนะครับซีเกมยูทูดีตัดหน้าเขานี่ครับเราจะมาชนนะชนเปี้ยงล่วงไหมครับตำรวจอยู่ครับอย่าชนครับแต่อย่างเงี้ยตำรวจไม่เห็นหรอกตำรวจไม่เห็นชนเลย
ตุ้มตำรวจอย่าชนเป็นอันเด็ดขาดสี่แล้วก็ลาเซนะคะลาเอียเดอะโฮมครับเดอะโฮมฟุตต้มพาเที่ยวรอบเมืองในวันนี้แต่จะรอบจริงหรือเปล่าก็มาเพื่อจะจบก่อนนะอุ้ยดูว่าพี่บอกว่านั่นจะไปชนโถมใช้ปืนไม่ได้พี่ขอเตือนไว้ก่อนนะอย่าไปชนตูมไหนมีอะไรยิงให้หมดลูกกระสุนหมดครับเดี๋ยววะมาครับโอ้ยการว่ายน้ำเล่นครับบุ้ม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 หน้านี้เป็นหน้าร้อนด้วยครับว่ายน้ำหน่อยติดดาวผมบอกแล้วครับเอาเรือพี่แรงกว่าบอกแล้วจะไปยิงครับบอกแล้วนะอย่าไปยิงอย่าไปชนเขาบอกแล้วว่าเรือพี่มันแรงกว่าบอกแล้วว่าเรือพี่มันแรงกว่า
โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคลืมบอกไปนี่ครับ ขี่นี่ได้ด้วย โอเคนี่ครับใช่ลืมบอกขี่ตรงนี้ได้ด้วย โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วครับคลิปแรกนะครับ ที่รีวิวเมืองเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมารีวิวอะไรอีก จะเป็นรถคันนี้หรือว่าจะรถคันอื่นครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ